นะดังนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะผัดผักคะน้าใส่เต้าเจี้ยวบดแค่โรยสวัสดีค่ะวันนี้มาพบกันกำลังนั่งดูอะไรอยู่รู้ไหมกำลังนั่งดูข้อมูลว่าคือตัวเล็กกับจอมเนี่ยชอบกินข้าวมันไก่กันนะแล้วก็มันจะต้องมีวิธีการทำน้ำจิ้มไก่ถูกไหมทีนี้เดี๋ยวคือไปนั่งดูปุ๊บเดี๋ยวนะเราทำอะไรได้ง่ายกว่านั้นนะ คือเขาบอกว่าน้ำจิ้มไก่เนี่ยครับมันจะต้องเป็นเต้าเจี้ยวบดแม่นบ่เป็นเต้าเจี้ยวบดเต้าเจี้ยวบดเราก็มีการทำอาหารที่เรามีผักอยู่แล้วกับเต้าเจี้ยวได้นี่หว่าแต่ว่าตัวเต้าเจี้ยวเราหมดใช่ไหมที่บ้านเราดังนั้นอะแดปสิฮะโอเคอะแดปกันคือเราก็ได้ซอสมาเป็นน้ำจิ้มข้าวมันไก่ครับน้ำจิ้มข้าวมันไก่ซึ่งพอดูจากข้อมูลแล้วนี่เขาบอกว่าเป็นเต้าเจี้ยวเหมือนกันถ้าเป็นเต้าเจี้ยวนะเราเอาไปคืออยากกินผักอะมันไม่มีผักไม่ได้เลยนะเรามีอะไรเหลืออยู่ในตู้บ้างนะล่าสุดนี้เราซื้อมาเป็นผักคะน้าดังนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะผัดผักคะน้าใส่น้ำจิ้มข้าวมันไก่กัน โอเคไปลุยตอนนี้เราก็เอาผักที่มันเป็นแบบเก็บไว้แล้วมันเหลืองๆเนี่ยเราไม่ใช้นะครับทิ้งมันไปเลยครับแล้วเราก็เตรียมคะน้าจะต้องแช่น้ำนะครับเพราะว่ามันจะมีสารเคมีค่อนข้างเยอะเนาะมีกระเทียมนิดนึงนะครับแล้วก็มีพริกพอแบบว่ากินแบบเผ็ดๆนิดหน่อยก็จะเริ่มแล้วนะครับในการที่เราจะลองอะแดปพูดเป็นแบบทางการนิดนึงเราก็จะอะแดป อะแดปรายการวันนี้แทนที่จะใช้เต้าเจี้ยวในการผัดเราก็จะใช้เป็นน้ำจิ้มข้าวมันไก่ซึ่งมันจะมีรสกลิ่นของขิงอยู่ด้วยนะครับไม่รู้มันจะออกมาเป็นยังไงเราจะลองลุยดูเริ่มต้นใส่น้ำมันใส่แล้วฮึบไม่สนตุ้ยงานนี้ไม่มีผักงานนี้ไม่มีเนื้อสัตว์มีแต่ผักล้วนๆปุ๊บไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเราใส่ผักลงไปเลยเพราะว่าเมื่อกี้น้ำพริกแตกใส่หน้าไปแล้วพริกแตกใส่หน้าไปแล้วเรียบร้อยผักคะน้านะครับเราต้องล้างอย่างน้อยเลยนะ3 รอบทีนี้ใส่ น้ำปลาสักน้อยแล้วก็ซีอิ๊วขาวสักน้อยเพื่อความหอมน้ำตาลนิดหนึ่งเป็นแบบแค่โรยแม่เจ้าเละเทะมากเลย คือใส่ประมาณสักเนี่ยนิดหน่อยไม่ต้องเยอะครับทีเนี้ยซอสสำคัญของเราไอ้น้ำจิ้มไก่นะครับใส่แม่มไปเลยอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะรสชาติยังไง
ลองชิมนะ ทีนี้ผักเขียวรู้จักไหมผักอะไร ผัก ผักอะไรเอ่ย คะน้า ถูกต้องครับลองชิมดูซิว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง เอาความจริง อร่อย จริง ก็อร่อย ๆแล้วบอกจริง ๆ อย่าโกหก ไม่ต้องเอาใจหมามี อร่อย โอเค อร่อย บ๊ายบาย